สวัสดีค่ะวันนี้เรามารู้จักต้นพลับพลูด่างกันนะคะวันนี้มีดอกด้วยนะคะดอกสวยงามพลับพลูด่างใบจะด่างนะดอกชัดเจนเป็นไม้ทรงพุ่มใหญ่ดอกก็ดกพอสมควรนะคะเป็นไม้ขยายพันธุ์ด้วยต้นนะคะไม่มีหัวค่ะก็คือก็เป็นตระกูลเดียวกับพับพึ่งป่าพับพึ่งน้ำแต่ว่าสายพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ด่างใบด่างเป็นไม้ประดับปลูกนะคะแม่เนื้อนะคะว่าอะไรเรื่องของไปเรื่องของไปจะต้องหมดตัวป่ะว่าแผ่นเรื่องไปเกสรก็จะมีสีเหลืองสวยงามมากค่ะเอกใบครับ